ต่างพร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์ร่วมแสดงความอาลัยสำหรับชาวริมน้ำจันทบูรณ์ต่างรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศทรงมีต่อชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ให้รอดพ้นจากความเดือดร้อนจากอุทกภัยด้วยการพระราชทานโครงการพระราชดำริเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนซึ่งการสูญเสียครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชาวชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์คลองใบพัดค่ะแล้วก็น้ำก็ไม่ท่วมด้วยนะมา2ปี3ปีแล้วค่ะไม่ท่วมเลยค่ะค่ะอยู่สบายค่ะมีทุกสิ่งทุกอย่างให้เราทุกสิ่งทุกอย่างทำให้เรานะคะก็รักในหลวงค่ะรักในหลวงค่ะรักคุกรักพ่อค่ะเมื่อก่อนน้ำท่วมแทบทุกปีเลยค่ะทุกปีท่วมหนักแต่ท่านมาแก้ปัญหาตรงนี้ให้เสียใจค่ะเสียใจมากเลยค่ะเหมือนเราขาดอะไรที่ยิ่งใหญ่มากในชีวิตในนี่เลยค่ะในชีวิตของเราเลยทำความดีต่อไปให้พระองค์ท่านค่ะเสียใจมากเหมือนเราขาดที่พึ่งจะขอสวดมนต์ทุกคืนให้ท่านไปสู่สวรรค์จ้ะประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษ